เสร็จแล้วค่ะดูส่วนผสมกันค่ะมะละกอดิบสับ2ถ้วย กระเทียม 1-2 กีบค่ะ พริกจินดาแดง 2-3 เม็ด หรือใส่ตามความชอบได้ค่ะ กุ้งแห้ง 2 ช้อนโต๊ะ ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ถั่วลิสง 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายขาว 1 ช้อนโต๊ะ มะนาว 2 ช้อนโต๊ะ มะเขือเทศ 3-4 ลูกค่ะ หรือใส่มากตามต้องการได้ค่ะ ถั่วฝักยาว 2 ฝัก หั่นเป็นชิ้นๆ ขนาดพอดีค่ะ ผงชูรส 1 ช้อนโต๊ะ ฉันแสดงให้คุณเห็นขั้นตอนการทำวิดีโอนี้ หากคุณมีคำถาม คุณสามารถคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณได้ค่ะ ฉันจะตอบและให้คำแนะนำกับคุณ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอทั้งกดไลค์และกดแชร์ค่ะ สามารถช่วยทางช่อง YouTube ของเราได้มากขึ้น ขอบคุณค่ะ แพรว Hello I'm Pal Today I'm going to cook papaya salad for 4 people ส้มตำไทยค่ะมาค่ะอันนี้นะคะเราจะปอกเปลือกก่อนนะคะโอเคค่ะฝานเปลือกเสร็จแล้วก็ล้างน้ำนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวแพลจะพาไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะค่ะเรามาเริ่มกันทำกันเลยนะคะค่ะใส่พริกลงไปค่ะชูรสค่ะเครื่องปรุงน้ำตาลค่ะถั่วลิสงค่ะมาเลยกระเทียมใส่ไปเลยค่ะแล้วก็ใช้น้ำตาลปิ๊บนะคะโอเคตามเลยค่ะค่ะต่อไปมะเขือเทศมะนาวค่ะทัพพีค่ะทัพพีครึ่งทำไปเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วก็พาพายาสลัดค่ะลงไปเลยเลยค่ะว้าวน่ากินมากเริศค่ะ แล้วก็ไข่เค็มนะคะไข่เค็มค่ะเสร็จแล้วค่ะแล้วเราก็โรยถั่วลิสงลงไปเลยนะคะอืมตาแซ่บแล้วก็กุ้งแห้งขาดไม่ได้เลยเสร็จแล้วค่ะ